ทีมนี้น่ากลัวเลยพอเห็นถ้ากลัวว่ายน้ำมาก็กลัวแล้วอ่ะนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะสำหรับอยากจะได้ประสบการณ์อยากจะ ยิ้มหน่อย รู้สึกยังไงนะคะ ดีใจไหม แล้วก็ ชอบไหม อยากรู้ว่า หา เขา อะไร เตรียมตัวมายังไงบ้างสำหรับปีนี้นะคะเทคนิคในการจะมารักษาแชมป์เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวกันมานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะจะบอกว่าการว่ายน้ำโอเพนวอเตอร์หรือการว่ายน้ำในทะเลที่มันเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะต้องมีเหมือนแบบว่าวิธีการทำหมายถึงทำใจเนาะทำใจหรือเปล่ามาคุยกันนะคะว่าเดี๋ยวเรามาถามน้องกันดู อยากรู้ว่าเพราะว่าทุกคนเขาว่ายมาจากในสระแต่มาว่ายโอเพนวอเตอร์เนี่ยมันมีความ